ฮะสวัยไปแล้วกำนันวังโธ่สวัยทิมพี่โอ้โหเป็นไงปีพ่อโอนใหญ่ให้กูซะด้วยแหมจังหวะไปเขาตีให้แพ้ทีเดียวเฮ้ยอย่านะเราเสือท่านนะอย่ามาจี้เพียงแค่ท่านอย่ามาจี้ว้าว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 ผมเป็นใครวะแต่แก้วเขาคือคนที่สารความฝันของแกให้เป็นจริงสารความฝันเรื่องแกไว้ผมยาวใส่ชุดผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงด้วย